มันจะมีหลายคนอ่ะที่แบบพยายามถามว่าเฮ้ยตัดคลิปยังไงให้ได้เหมือนพี่ครับอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าถ่ายให้ได้เหมือนกูก่อนเย็นแค่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช anel แบร์ฮักสวัสดีพวกนายคลิปนี้สวัสดีพวกนายใครคุ้นหน้าเขาบ้างคะเขาเคยอยู่แบร์ฮักเมื่อประมาณ 3-4 ปีที่แล้วตัวเล็กเลยครับใช่ตอนนั้นเขาเป็นน้องเล็กสุดใช่ตอนที่อยู่แบร์ฮักเนี่ยเขาชื่อฉายาว่าพี่แว่นหัวตอนนี้เขามีชื่อใหม่แล้วใน TikTok ชื่อไอการแค่นั้นแหละครับไม่มีอะไรเลยหลายคนอาจจะยังไม่รู้ชื่อเหมือนกันแค่นั้นเองก็เลยไม่เรียกชื่อไอ้แว่นนี่จริงๆเราชอบมันประเด็นแค่นี้เราชอบเรียกน้องว่าเพื่อนเพราะมันชื่อการเพื่อนทองเรื่องก็มีอยู่แค่นี้นะคะหมดแล้วซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเราอยากรู้มากว่าชีวิตมันอ่ะมาเป็นเบื้องหน้าได้ยังไงเพราะตอนอยู่ด้วยกันอ่ะน้องเป็นคนที่พูดน้อยที่สุดวันๆแทบไม่ได้ยินเสียงเลยใช่ปัจจุบันเป็นดาว TikTok ไปแล้วทุกคนคือเราตามไม่ทันแล้วน้องมันเป็นดาว TikTok ไปแล้วเว้ยรายได้กี่ล้านต่อเดือนนะ14 ล้านต่อเดือนสัมภากรนะคะเชิญนะคะน้องได้14 ล้านนะคะน้องมันพูดออกมาแล้วนะอยู่เขตอะไรเขตมินบุรีนะครับสัมภากรเขตมินบุรีก็เนี่ยเดือนละ14 ล้านไม่ถึงอันนี้ผมขี้โม้ไว้ก่อนเป็นโปรไฟล์ก็ร้านที่น้องเลือกวันนี้คืออะไรยังไงทำไมคุณถึงเลือกร้านนี้ตั้งแต่ผมอยู่กับพวกพี่แล้วผมดูโอเคผมดูอะไรพูดต่อยูทูบของร้านนี้ตลอดร้านนี้คือร้านที่เป็นยูทูบเบอร์ด้วยเพราะฉะนั้นอ่ะมันจะมีอาหารที่แบบถูกจริตผมอย่างเช่นอะไรประมาณนี้เข้ามาเสิร์ฟสายตาตลอดตั้งแต่อยู่กับพวกพี่แล้วก็คือไม่ได้มีโอกาสมาเพราะว่าไม่รู้ว่าอยู่ตรงนี้เดี๋ยวก่อนนะคือเกณฑ์เล็งร้านนี้ตั้งแต่ตอน4 ปีที่แล้วใช่4 ปีที่แล้วแล้วทำไมเกณฑ์ไม่เห็นมาบอกเลยว่าพี่มาถ่ายกันเกณฑ์ไม่เคยชวนเราเลยนะทำไมวะก่อนหน้านี้พี่คิมมาที่นี่แล้วผมก็เลยถามพี่คิมว่าเฮ้ยพี่เป็นยังไงมันอยู่แถวไหนวะร้านนี้อะไรอย่างเงี้ยพี่คิมก็บอกว่ามึงไปเถอะทุกคนไปเถอะจานเขาใหญ่มากจริงเขาบอกว่าจุดเด่นของร้านเนี่ยที่ลูกค้าติดอ่ะคือมันเป็นร้านแนวแฟมิลี่ไว้แฟมิลี่คือเหมือนทำกินในครอบครัวจานใหญ่นี่เล็กเทียบกับมือนิ้วก้อยดูดิเชฟนี่สเกลช้อนเนี่ยนะโซใหญ่เฮ้ยแต่เป็นร้านที่แกอยากกินมา4 ปีแล้วแกไม่ได้กินใช่คือเราอ่ะจะมีพฤติกรรมคล้ายๆกันทุกคนแหละตรงเนี้ยก็คือเปิดอาหารดูตอนดึกถูกป่ะแล้วหนึ่งในร้านที่แบบมันเข้าตาเราอ่ะแน่นอนอ่ะคือร้านคุกกี้เมาก็คือเจ้าของร้านอะขี้เมาใช่ไหมแต่สิ่งที่ผมให้เขาเสิร์ฟอ่ะคือชามะลินะอันนี้เป็นชามะลิอุ้ยใหญ่มาก คัดเลยเนี่ยช็อตสายช็อตฟิลไม่ทำไมแยกขนาดนี้พี่ไอ้นี้เป็นจานขายหรือเปล่าหรือจานจริงต้องเพิ่มโตแล้วมั้งเนี่ยไม่มีหรอกครับเนื้อมีแต่ตะไคร้ก็เยอะถ้ามา2 คนสั่งเมนูเดียวกินอร่อยแล้วอะหมดแล้วเมื่อกี้ผมบอกกับพี่พึ่งแล้วพี่พึ่งเป็นคนติดต่อผมใช่ไหมผมบอกพี่พึ่งเลยว่ามาวันนี้ไม่เหลือแน่นอนห่อกลับเน้นห่อกลับจานเขาเป็นพลาสติกไม่แตกตอนแรกนึกว่าเซรามิกอ้าวพลาสติกเหรอแปลว่าลูกค้าขี้เมาเยอะใช่ไหมทำตกแก้ปัญหามากินคำแรกกัน1 2 3มันใหญ่มันเต็มปากเป็นกุ้งที่เต็มปากคือเนื้อคือเต็มปากเต็มคำอะกุ้งแบบชิ้นใหญ่มากแล้วรสชาติก็คือแบบมีครบอะเค็มเปรี้ยวหวานเผ็ดเล็กๆมันค่อยๆมาด้วยเลยสำหรับใครที่สายดื่มนะอันนี้เป็นกับแก้มชั้นเลิศเขาบอกว่าร้านนี้ทำรสจัดเลยคือคนดื่มมันจะชอบกินรสจัดยิ่งรสจัดยิ่งอยากดื่มยิ่งดื่มยิ่งอยากได้ของรสจัดโอ้เนื้อสัมพันธ์โคตรแน่นพวกพี่คุยกันมาก่อนนะกินอร่อยไปแล้วปัจจุบันTikTokมีคนตามกี่ล้านแล้วตามเลขคือผมทำเสื้อมาอาศัยพื้นที่สื่อของคุณเลยนะครับตอนนี้มันอยู่238,000 follower คือจริงๆตอนนี้มันเป็น250,000 กว่านะครับขึ้นอินเสิร์ตไม่ง่ายกว่าจิ้มเสื้อคืออย่างนี้กว่าจะมาได้อันนี้คือแบบแรร์ไอเทมมากนะเพราะว่านัดกันมาแล้ว5 รอบไม่ได้มาเลื่อนตั้งแต่แบบยัง230,000ตอนนี้ผู้ติดตามขึ้นเร็วว่างั้นจะอวดไว้อย่างนั้นไม่ได้อวดครับกว่าจะได้เจอนานพี่การมีปัญหาแกจำตอนที่การชอบมีปัญหาได้ปะคอหันไม่ได้มันกลับมาครั้งที่แล้วตอนที่นัดกันรอบล่าสุดนี้เสียงหายไอ้เหี้ยมีเรื่องนึงที่การสานจำขึ้นใจเลยคือเรื่องเด็กโกงอดเจอติ๊กต็อกเกอร์ตัวท็อปอุ้ยน่ากินมากแกคำนี้เร็วไม่ไหวมันฉ่ำมาก1 2 3หมูเลยวะใช่น้ำปลาอยากกินชามะลิเลยขอข้าวสวยละมาขอกะเพราด้วยครับทำไมกะเพราดูเผ็ดขนาดเนี้ยก่อนที่เราจะคุยกับน้องนี่เจ้าของร้านนะคะพี่คะทำไมมันดู
อะไรเงี้ย กะเพรานี่จริงๆเป็นตัวสร้างชื่อให้ผมเลย หรอ นี่นะครับ จริงปะ ทานพวกไข่ขยี้ด้วย ไข่ขยี้ไอ้นี้สั่งรสเผ็ดก็ได้ใช่ไหม รส คะ เผ็ดได้ครับแต่ตัวนี้จะเสิร์ฟแบบนี้เลย อืมโอ้ ไฟพุ่นไฟ จัดมาก โอ้ไข่ขยี้ไข่ขยี้ อุ้ยน่ากินน่ะ ต้องราดกับกะเพราอย่างงี้ อุ้ย เฮ้ยเรามาสัมภาษณ์น้องไม่ใช่เหรอวะ ใช่ เหมือนมารีวิวอาหาร ขอหน่อยหิว อาหารอร่อยแย่งซีนเนี่ย คุณยังไม่ได้กินครับ อืมเนี่ยเห็นภาพตัวเองในร้านเกมสมัยเด็ก ทำไมอ่ะ กะเพราเผ็ดๆกับไข่ขยี้อย่างเงี้ยเรื่องโคตรอร่อยเลย เอากะเพราแบบนี้กลับบ้าน2 จาน ไม่ได้จ่ายเองด้วย อร่อยสัส โอ้แต่ต้องกินกับไข่นะสำหรับคนไม่กินเผ็ดอ่ะถ้ากินกับไข่อ่ะพอดีอุ้ยแกขอบคุณมากที่แกเลือกร้านนี้ มันคือกะเพราในอุดมคติอ่ะมันแบบมันไม่ได้แฉะใช่ไหมมันแห้งไม่ได้เหม็นซีอิ๊วดำ ใช่สมกับเคยอยู่ไปฮะแกกินแต่ของอร่อยเทพๆ ผมพาซันเบอรี่มาว้าวตรงนี้ได้ผม อร่อยมาก เยี่ยมๆนะครับนี่โอ้โหพี่เชฟนี่ถ่ายเก็บเป็นพอร์ตเลยนะ พี่โคตรอร่อยอ่ะบอกเลย วันนี้พวกนายคลิปนี้ iPhone Starter Pack คือเราเห็นมันมาสักพักแล้ว ทีนี้เราสงสัยก็เลยลองสั่งมา คอนเซ็ปต์มันคือสำหรับคนที่เพิ่งย้ายค่ายเข้ามาใช้ iPhone แล้วมันต้องการ accessory อะไรบ้าง เขาบอกว่าเขา cover ทั้งหมดให้แล้ว อยากรู้ว่าเผื่อมาเป็นติ๊กต็อกเกอร์ได้ไงจังตัว อันนี้ปูทางให้ก่อนคือ มันจะมีอาชีพใน Tik t o อกตรงนี้คือน้องๆ น่าจะรู้แล้วแหละ แต่ว่าพี่ๆ ที่แบบดูอาจจะตามโลก Tik t o อกไม่ทัน คือจริงๆ บางคนอะเขาไม่ได้ทำคลิปเฉยๆ มันจะมีการติดตะกร้า แล้วก็ถ้าขายของในตะกร้าได้อะก็จะได้เขาเรียก affiliate ค่าคอร์สซึ่งน้องอะคนติดตาม 200,000อะแต่ว่ามันมีรายได้ถึง 14 ล้านต่อเดือนนะ อันนี้กี่โมงไง เดือนที่ทำได้มากสุดเท่าไหร่ต่อเดือนบอกได้ไหม อันนี้ใช้ได้ไหมถ้าไม่ได้บอกไม่ได้ ไม่ได้ ทำได้น้อยสุดต่อเดือน หลักพัน หลักพันมากสุดเคยแตะหลักแสนไหม ไม่เคย ใกล้แสนเกิน 50,000 ไม่เกิน 50,000 เออ ไม่บอกอ่ะมันเกินแน่นอน มึงมาทำ คือมันต้องบอกอย่างนี้ เออ คนทำ affiliate มันจะมีอยู่ 2 ประเภท คือคนที่เป็น creator กับคนที่เป็นแม่ค้าพ่อค้า มันจะมีคนประเภทที่ว่ากูจะขาย ฉันเกิดมาเพื่อขาย สัตว์แต่ว่าจะขาย ไม่ได้สนใจคุณภาพคลิป ไม่ได้สนใจคุณค่าของตัวเอง คือแม่ค้า แนวไลฟ์สดมาลูกค้ากิ้ง คือเราไม่ได้บอกว่าใครผิดหรือไม่ผิดนะ อ่า เราแค่ อาชี มอ พ งมองในพาร์ทอาชีพเขาอะว่านี่คือวิธีหาตังค์เลยบางคนแค่ดูดคลิปจากพี่จีนมาพี่จีนนี่คือแบบอัจฉริยภาพทางด้านการทำคลิปโดยไม่พูดเขาตัดเรื่องภาษาออกไปแล้วเขาแค่แบบแสดงให้ดูว่าอ๋อไม้ถูกพื้นนี่มันใช้ยังไงได้บ้างแม่งรีดน้ำได้ฟืดแล้วเขาไปดูดคลิปจากพี่จีนมาจากเถาเป่ามั้งหรืออะไรไม่รู้แหละแล้วก็ มาลงเลยเหรอ เอามาลงแล้วติด affiliate อันนั้นอ่ะเบิ่มๆครับรวยๆครับบางคนเป็นแสนบางคนเป็นล้าน โอ้ อันนี้จริงจังนะ คนอื่นทำได้แต่ผมทำไม่ได้ หรือบางคนอาจจะแค่แบบก็หยิบช้อนขึ้นมาอันนึงแล้วก็พูดสรรพคุณว่าอ๋ออันนี้สแตนเลส304นู่นนี่นั่นแบบเอาใส่ปากได้อะไรเงี้ยแล้วก็จะรอดูว่าคนมาซื้อไหมถ้าไม่ซื้อก็ทำคลิปใหม่ทำ เรา คลิ เป็ ป นสายอะไรสายครีเอเตอร์เหรอ ใช่เอาจริงๆอ่ะความคิดแรกผมอ่ะที่ทำ TikTok อ่ะคืออยากกลับไปโลก YouTube นะ เพราะว่าที่เลือก TikTok อ่ะคือ TikTok เป็นแพลตฟอร์มที่เผ็ดแน่นอนนะครับอันนี้แซ่บซีด TikTok เป็นแพลตฟอร์มที่ส่งเราไปหาคนดูไม่ใช่ให้คนดูต้องเลือกมาหาเรา ส่งเราไปหาคนดู สั่งกัน แปลว่าเราอ่ะมีโอกาสเสนอหน้าไปหาคนดูได้มากกว่า คือเขามีโอกาสตัดสินใจแค่เลื่อนขึ้น ใช่เขามี for you page ซึ่งแบบเวลาคุณเข้าไปคุณเจออย่างแรกอยู่แล้ว แล้ว for you page อ่ะจะส่งเราไปหาคนดูเอง เพราะฉะนั้นมันเหมือนแบบเป็นการเฮ้ยสวัสดีครับเสนอหน้าเลยประมาณนั้น มันก็ให้พื้นที่คนที่ไม่มีโอกาสที่จะได้เห็น ใช่ ถ้าวัดกันอ่ะแบบทำ YouTube คนต้องแบบ ต้องเป็นดารานิดนึง ต้องหาขวนขวายเพื่อจะมาดูคุณอ่ะต้องแบบ ต้องเซิร์ชนิดนึง เราก็เลยเลือกที่จะแบบเกิดจาก TikTok ก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวค่อยโดดกลับมาอะไรอย่างนี้ ตอนนั้นคือคิดแค่นั้นว่าปลายทางคือ YouTube ใช่ แต่ ไม่มีเรื่องเงินเลยนะ จะเริ่มด้วย TikTok ก่อน ใช่ อยากดังนะครับ ขอบคุณมากครับครีเอเตอร์ทุกคนมีเหมือนกันก็คือการที่หัวแล่นตอนประมาณเที่ยงคืนเป็นต้นไป และสิ่งที่เราต้องการเหมือนกันก็คือไฟสักดวงที่ไว้ใจได้เพราะฉะนั้นคลิปนี้ปล่อยจอยเลยเราจะไม่ฝืนและถ่ายตอนตีห้า เดี๋ยวก่อนนะเจอนี่จากการที่แกออกจากไปฮักปุ๊บแกก็ไปเป็นเบื้องหลังตัดต่อ จุดไหนที่แบบเฮ้ยกูเป็นเบื้องหน้าดีกว่า แยกเป็น 2 เรื่อง อันดับแรกผมเบื่อกับวิธีตัดคลิปของคนไทยละ คือผมทำเบื้องหลังให้ช่องนู้นช่องนี้ช่องนั้นช่องนู้น สิ่งที่เหมือนกันหมดคือทุกคนแบบ mindset จะกลายเป็นว่าฉันทำอะไรก็ได้แล้วไปฟิกอินโพสไปแก้ตอนตัดอ่ะ ถ่ายไปก่อนแล้วค่อยตัด ใช่ เหมือนอาหารนะพี่ เหมือนแบบเศษเนื้อจากตลาดแล้วก็เอามาใส่ทัฟเฟิลอ่ะ พี่นึกออกไหม อันนี้คือประสบการณ์ที่เราได้เจอมา มันละเอียดว่าแบบทำไมเราต้องใส่ซาวด์เอฟเฟกต์เยอะขนาดนี้วะ มันจำเป็นแต่ที่เราจะต้องแบบขยี้ปะปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปัง ต้องบอกว่ามันเป็นสไตล์ที่คนไทยชอบนะ เออ คือถ้าเป็นคลิปคนญี่ปุ่นอะเล่นมุกไม่มีแจงไม่มีนะ ใช่ จะเป็นเฉพาะประเทศไทยนะเป็นเอกลักษณ์บ้านเรา กลายเป็นอีโก้ส่วนตัวเพราะเหมือนแบบเราเรียนวิธีตัดต่อมาจากฟิล์มอ่ะ
หนังอ่ะหนังก็คือใส่เอฟเฟกต์เท่าที่จำเป็น อะไรไม่จำเป็นไม่ใส่อะไรอย่างเงี้ยมันเลยเป็นอีโก้ส่วนตัวแล้วก็แบบถ้างั้นเราสลับทางไม่ให้ความสำคัญกับฟุตเทจตอนก่อนถ่ายและตอนถ่ายให้มากที่สุดเพื่อตอนตัดจะได้ไม่เหนื่อย จุดนั้นแหละก็เลยคิดว่าฉันมาผลิตคลิปเองดีกว่า ใช่ มันจะมีหลายคนอ่ะที่แบบพยายามถามว่าเฮ้ยตัดคลิปยังไงให้ได้เหมือนพี่ครับอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าถ่ายให้ได้เหมือนกูก่อน เย็นแค่เย็นแค่ก่อนที่คุณจะไปตัดต่อคุณต้องถ่ายให้ได้ก่อนมันต้องคิดนะ สมมุติว่าเอาฟุตเทจของใครก็แล้วแต่ที่แบบฉันจะบล็อกแล้วก็ถือกล้องแล้วก็แบบเดินอยู่สยามเงี้ยเอาไปก็ตัดไม่ได้เหมือนเราเพราะว่าฟุตเทจมันมาไม่เหมือนเราแค่นั้นเอง ลักษณะมึงจะคล้ายๆกู คือคิดก่อนแล้วก็ถ่ายแล้วก็กดคัดด้วยตัวเองเพื่อให้ตัดต่อง่ายที่สุดแต่ปัญหาของคนประเภทเนี้ยคือแม่งเอนเตอร์เทนไม่เก่งคือแม่งจะแบบแม่งสมองมันต้องรันตลอดเวลาว่ากูจะถ่ายมุมไหนภาพมันยังไง จริงๆเราความปากหมาก็ได้มาจากพี่การ ไม่ช่วงตรงไม่เป็นอยู่แล้วด้วยส่วนหนึ่งมันมีเชื้อดีอยู่แล้ว มึงอย่าโทษกูมึงมีอยู่แล้ว ผมมาดูช่องของไอ้เพื่อนละคือคลิปมึงต่างจริงๆคลิปมึงแบบกูหาใครแบบนี้ใน TikTok ไม่ได้ นี่ เฮ้ยดูครั้งแรกกูถึงต้องกดติดตามเลยเพราะว่ากูรู้สึกว่ามึงลงทุนกับการถ่ายมากเลยนะ แกอยากทำ TikTok ถึงเลเวลไหนถึงขั้นไหนมีแบบในฝันเร็วๆนี้ไหมเผื่อคนติดตามเราอยู่ พี่อันนี้คนละ สิ่งที่ผมคิดอ่ะมันไม่ใช่เป้าหมายของ TikTok นะมันคือเป้าหมายของส่วนตัวเองมันเป็นอีโก้ส่วนตัวที่ว่าเราอ่ะรู้สึกอยากจะมี Impact กับวงการตัดต่อเหมือนเดิมสมัยทำกับแบร์ฮักบางเพลงที่เราเลือกมาใช้เทคนิคในการตัดต่อที่เราเลือกมาใช้แบบคนแรกแล้วกันเรารู้สึกว่าโอเคอันเนี้ยเราคิดมาแล้วเราไม่ได้เรียนแบบใครเลยอ่ะไปเอาช็อตอันนั้นมาคลิปหลาดใหญ่ที่บอมเล่นมายากลอ่ะ 1 2 3เพียง เดี๋ยวแล้วสีเขียวเมื่อกี้หายไปไหน เฮ้ยมาอยู่นี่ได้ไงวะ ไอช็อตนั้นอ่ะ เป็นครั้งแรกที่เราเอาไอเพลงเบสดรอปแต่ไว้แต่อันนั้นอ่ะ คือเป็นเหมือนแบบพอที่แบบโอ้โหเราสร้างแรงกระเพื่อมให้วงการตัดต่อ ทุกคนแม่งใช้ตาม เรียกว่าเป็น Impact มากที่ทีมตัดต่อ แล้วเวลา เก่า ใช้ ๆ ตาม ทำ แกรู้สึกไงพาว ใช่ เรารู้สึกว่าโอ้โหพาวเว้ยเฟกเลยพาวเวอร์ แต่กูสงสัยอย่างหนึ่ง เรา พอมึงมาทำ TikTok อ่ะแม่งไม่มีใครทำเหมือนมึงเลยเว้ย เราอะอยากสร้างมาตรฐานใหม่แล้วกัน คุณ เรียกว่าแบบ อยากเกิน เป็นอีกเวนึงอะมันทำได้นะเว้ยแล้วคนตัดแม่งไม่เหนื่อยด้วยคือเหมือนแบบเราอยู่ในวงการคนตัดมาแล้วเราแบบ เห็นทุกคนแม่งซัฟเฟอร์อะทุกคนแบบอดหลับอดนอนเพื่อตัดคลิปออกมาให้มันดูปุ้งปังอะเราก็แบบเฮ้ยพวกนายเราอยากทำให้พวกนายแบบสบายขึ้นว่ะเพราะฉะนั้นเราเอาไปหนักกับไอ้ฝั่ง P-Production เลยเพราะ P-Production แม่งไม่ค่อยทำหาอะไรกันเลยอะไรเงี้ย ไม่ปัญหาคือคนไม่รู้ด้วยว่าดอกของเขื่อนมันต้องสร้างมาตั้งแต่ตอนมีโปรดักชั่น ใช่คือของเราอะมันคิดมาก่อนแล้ว คิดแล้วพูดดีชัยไปลงชื่อ ประมาณนั้น แล้วก็ตัวตนบน TikTok อ่ะอันเนี้ยมันเกิดมาจากพี่การเลยนะ ยังไงวะ ย้อนไปแบบตั้งแต่สมัยเข้าแบร์ฮักแรก เออ ๆพี่การแม่งเคยพูดไว้เว้ยว่ากูจะรับแบบพวกแกดเจิตหรืออะไรมาแล้วกูจะให้มึงรีวิวกูไม่ทำพี่การแม่งเคยพูดอย่างนี้ไว้แบบมานั่งคุยกันเล่นๆในทีมตัดอ่ะ เพราะมึงดูเป็นคนที่เหมาะกับมันจริงๆ ใช่พี่การแม่งคือเหมือนแบบวิชั่นหรืออะไรไม่รู้แหละเหมือนตัวเองขี้เกียจทำด้วยแล้วก็แบบไอ้นี่มันทำได้ถ้าอย่างนั้นมึงเอาช่วงนี้ไปประมาณเนี้ยเออ เราพอแกได้ทำแกก็รู้สึกว่าเฮ้ย ใช่ ฉันคล่องปากว่ะ มัน ใช่ไหม คล่อง ขนาด มันเข้ามือเรื่องประมาณนี้ก็คือเราจะไม่ถนัดอิโมชันอลถ้าแบบสมมติเป็นอาหารอย่างเงี้ยสังเกตว่าเราไม่ได้รีแอคเลยวันเนี้ยตั้งแต่กินมาต้นคลิป แต่หน้าแกก็ดูอร่อยนะ ใช่มันอร่อยครับ โอเคผมขอขั้นนิดนึงอันนี้ดีมาก ดี ทำไม มาก มันดีทุกคน อันนี้ดีแบบว่าร้องว่าดีเลยอ่ะ ผมอยากดีด้วยเลยแต่ผมกี้ฟงอย่างเดียวเลยเมื่อกี้ กินหน่อย อุ้ย กินห แก น่อย เป็นเจ้าของร้านยิ้มใหญ่เลย พี่อร่อยทุกอย่าง ไม่มีอะไรไม่อร่อยพี่ ใส่ชูรสเจ้าของร้านที่นี่ถ่อมตัว เขาใส่จริง เอาเหรอ แล้วเขาใส่จริงพี่ไปดูคลิปเขา เขาพูดเล่นเหมือนเล่นจริง ใส่นิดเดียวพอเนี้ยปลายช้อนเนี้ยเฮ้ยมองไม่เห็นหรอกมองไม่เห็นเลยผมมองตรงผมใส่อ่ะ มันกินเนื้ออืม อืม ทามะลิ ไม่เป็นไรพี่ขอบคุณครับ แกเลือกร้านได้ถูกใจมากบอกเลย ข้อเสียของร้านนี้อย่างเดียวเลยคืออยู่ไกลบ้านเรา มี Delivery ใช่ไหมครับ เอาไม่มีเดลิเวอรี่หรอ งั้นขอแนะแนวอาชีพนี้ให้หน่อยได้ไหม เออ ว่าแบบถ้าผมว่าน้องๆอะอยากจะมาเป็นติ๊กต็อกเกอร์เหมือนพี่เพื่อนอย่างเงี้ยมันต้องเริ่มยังไงต้องทำยังไงเรียนรู้ยังไง ถ้าอยากยั่งยืน
ทำยังไงก็ได้ให้มันสร้างตัวตนอย่าฉาบฉวยมันพูดยากจริงๆว่ะเพราะว่าแต่ละคนมันมีรูปสูตรของตัวเองที่ไม่เหมือนกันจริงๆอ่ะบางคนมันทำแกเป็นไข้จับชั้นมาทำไมอ่ะ20 คลิปแล้วแม่งดัง ทำแค่จับช่างกันทุกวัน ต้องเคยได้ยินแน่นอน แกเป็นใคร คืออะไรวะ มันมีนะ TikTok คนละโลกกับผม ไม่ตอนเนี้ยเพลงในหัวกูควรอะไรว่าอุ้ยนักเก็ตปลานักเก็ตปลานักเก็ตปลาอุ้ย นักเก็ตปลาเก่า สงสัยกูอยู่โลกเดียวกับพี่คิมกับพี่บอมเนี่ยโลกเดียวกับกู จริงเหรอโอเคคนละเซิร์ฟกับผม It's okay มึงมีเทคนิคไหมว่าแบบเป็นสูตรลับเลยว่าแบบทำ TikTok ยังไงให้มันขึ้น เผื่อใครแบบอยากออกจากงานอยู่แล้วอยากเป็นแบบอยากหารายได้จาก TikTok เขาต้องทำยังไงหรือแกมีอะไรจะแนะนำพวกเขาไหม นี่ผมเบรกไว้ก่อนนะ ทุกคนไม่ต้องเชื่อนะเพราะถาม 10 คนทุกคนไม่เหมือน อัน กั นี้ น ความเห็นของคนหนึ่งค่ะ อันนี้มันเป็นแนวคิดของเราแล้วกันแนวคิดแต่ละคนมันต่างกัน อ่า สำหรับเราอ่ะอย่าเร่งออกจากงาน อย่าเร่ง ให้ดูแนวโน้มก่อนโอเค คุณทนเหนื่อยทำไปสัก 2-3 เดือนแล้วดูแนวโน้มก่อนว่ามันเวิร์กไหมแล้วคุณจะปรับอะไรกับสิ่งที่คุณทำอยู่ได้บ้างเพื่อให้คนดูเข้ามาหามากขึ้นเพื่อให้ตัวตนคุณเด่นขึ้นสุดท้ายอ่ะบนโลก TikTok อ่ะมันจะมีคอนเทนต์อยู่แค่2ประเภทคือคอนเทนต์ที่เป็น identity ตัวตนของบุคคลกับฉาบฉวยคือเอาแค่กระแสแบบมาแล้วก็ไปไม่ติดตาคน กูอยากรู้ว่ามีแบบว่าสปอนเซอร์ติดต่อเข้ามาไหมแบบว่า มีครับ เมื่อไหร่ที่เขาจะติดต่อเรามาต้องกี่ซับกี่ฟอลอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีหลักสูตรตายตัวบางคนหลักพันอ่ะพัน follower ก็มีแล้วสปอนเซอร์ณปัจจุบันนี้แบรนด์จะค่อนข้างสนใจคุณค่าของตัวเองมากขึ้น หมายถึงว่าคุณค่าของแบรนด์แล้วเราอ่ะจะไปเสริมคุณค่าให้แบรนด์ได้ยังไง แต่อยากรู้ว่าเขาบอกว่า TikTok อะมันทำเป็นอาชีพที่แบบเป็น passive income อะมันจริงไหมคือแบบยิ่งมึงลงคลิปเยอะๆ รายได้มึงยิ่งเพิ่มแล้วมันแบบ passive ตลอดเวลาแบบไม่ต้องทำงานอะไรเงี้ย อย่าไปเชื่อ ทำไมอ่ะ TikTok คือแพลตฟอร์มที่เกิดขึ้นมาเพื่อหาเงิน ต้องยอมรับตรงนี้ให้ได้ก่อน สิ่งที่จะทำให้เขาหาเงินได้ก็คือความน่าเชื่อถือเพราะฉะนั้นอะร้านค้าที่มันไม่มีความน่าเชื่อถือหรือว่าแบบมันมีอะไรผิดแปลกไปเขาปัดทิ้งหมดเขาตบทิ้งหมด อย่างเช่น เวลาที่ผมลงคลิปอย่างเงี้ยแล้วติดตะกร้าบางตะกร้าส่วนใหญ่ด้วยนานๆไปจะโดนลบทิ้งด้วยเหตุผลที่ว่าบางทีร้านอะไม่สม่ำเสมอพอหรือว่าแบบบางทีไปเอาของปลอมมาขายเป็นของละเมิดลิขสิทธิ์อะไรเงี้ย เขาก็คัดออก ซึ่งเราก็ไม่รู้ เราเป็นแบบว่า user review จริงๆอ่ะ เราคือคนที่จะแบบหยิบของอันนึงขึ้นมาแล้วก็ไม่อ่านคู่มือแล้วก็จะใช้มันเลยเหมือนคนดูที่ดูอยู่ ถ้าผู้นายสนใจเดี๋ยวเราแปะลิงก์ TikTok Shop ไว้ให้ที่ซ้ายล่างแล้วถ้าผู้นายชอบคลิปนี้คอมเมนต์แชร์หัวใจ follow แล้วเจอ ผ กัน มอยากรู้ว่า as a TikToker full time อะวันๆทำอะไรบ้างอ่ะ7 วัน นอน เฮ้ย นอนดิพี่ เดี๋ยวก่อน ขอย้อนก่อน ตอนแกอยู่แบร์ฮักแกนอนเวลากี่ชั่วโมง หรือเป็นอาชีพตัดต่อ เอ้ยไม่ต้องให้มันเล่าเดี๋ยวกูเล่าเอง มันเคย ไอ้เหี้ยตอนอยู่แบร์ฮักเว้ยทีมงานบ่นบอกว่าน้องอ่ะแม่งเหมือนตายไปแล้วอ่ะแม่งวาร์ปออกจากโลกไปแล้วอ่ะไอ้เหี้ย20 กว่าชั่วโมงอ่ะนอนแบบ เคยนอนมากสุดกี่ชั่วโมง ก็48 อัพอ่ะ ก็คือ 2 วันหายไปเลย ใช่ คือเผื่อคนไม่รู้เผื่อคนแบบใครเพิ่งมาใหม่หน้าที่ตรงนี้ ตอนที่เราอยู่แบร์ฮักเราทำงานกันเข้าสตู3 วันต่อสัปดาห์ที่เหลือคืออยู่บ้านไอ้จังหวะที่อยู่บ้าน4 วันอ่ะไอ้เนี่ยจะชัตดาวน์หายไปแล้ว2 วันคือชัตดาวน์ไม่มีใครติดต่อได้ หายไป ประ เล มาณ ย นั้น แล้วก่อนหายไป 2 วันได้บอกใครก่อนไหม ตั้งสเตตัสไหมว่าผมนอนอยู่นะ พ่อ ครับ แม่มึงแจ้งความบ้างไหม ไม่มันไม่ขนาดนั้นคือโอเคเราก็แบบสลืมลุกมากินข้าวออกไปเยี่ยวอะไรเงี้ยมันได้ แต่ก็คือแบบ กินข้าวด้วย มันเป็นเหมือนออโต้ไพลอตอ่ะ แต่ก็นอน ใช่มีสมองซีกหนึ่งที่แบบขับเคลื่อนอัตโนมัติอยู่ แต่จิตไม่อยู่ มีแต่กายหยาบที่ต้องไปฉี่ จริง ณปัจจุบันเป็นยังไง ก็ดีขึ้นครับ ดีขึ้นคือลดจาก 48 ชั่วโมงเหลือ เหลือ 42 ชั่วโมง ตอนเนี้ยมันโอเค งานมันกดดัน มีงาน ถ้าเราไม่ทำมันก็ไม่มีรายได้แล้ว เป็นเจ้าของกิจการของตัวเองอ่าน อนได้แต่พอประมาณไม่ต้องกิจการ ใช่ แล้วใน 7 วันถ่ายคลิปทุกวันเลยไหม ไม่ทุกวัน ถ่ายกี่วันถ่ายกี่วัน ผมให้วันอย่างนั้นไม่ได้แต่ผมให้วันลงคลิปได้ก็คือผมลงคลิปวีคละ 3 วัน ถ่าย 3 วันแล้วตัดต่ออะ ผมถ่าย 1 ชั่วโมงตัด 1 ชั่วโมง อ๋อ ที่เหลือคือโปรเซสคิดไอเดีย ก็คิดตอนถ่าย เฮ้ย ไม่ได้คิดก่อนถ่ายเลยเหรอ มีแค่แบบทำการบ้านบ้างอย่างวันเนี้ยผมถ่ายกล้องติดรถยนต์มาผมเมื่อคืนผมก็แค่แบบนั่งหมุนไปหมุนมาแล้วลองเอาต่อแบตดูมันติดไหมแล้วก็นอนเลยแล้วก็วันเนี้ยตื่นมาก็แบบไปถ่ายเลยมันมีฟังก์ชันอะไรมั่งไหนลองดูซิอะไร เพราะ เงี้ย มันต้องสดๆเนาะ คือมันแล้วแต่โปรดักต์ด้วยแหละบางอย่าง เราก็แบบขอใช้ก่อนอย่างไอนาฬิกาสมาร์ทวอทอย่างเงี้ยผมก็แบบลูกค้าให้มาครึ่งเดือนแหละกว่าผมจะทำคลิปผมก็ลองก่อนอะไรอย่างเงี้ย ขอแทรกได้ไหมว่าไม่ใช่ทุกคลิปที่การ ไม่ใช่คลิปนะไม่ใช่คลิป ที่ แต่ ถ่าย เฉลี่ย 2-3 ชั่วโมงก็เยอะ ใช่บางคลิปมันก็คือพี่น่าจะรู้ว่าผมไม่ใช่คนพูดเก่งมานั่งตรงนี้ยังพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเลยอันนี้คนตัดเหนื่อยแล้วนะคนตัดนี่แบบเดินไปถอนหายใจในห้องน้ำนี่4 รอบแล้วนะ ไม่เป็นไรมึงคล้ายๆกับคนตัด มึงคล้ายกับไอ้ต่ำเลย เรารู้ตัวว่าเราไม่ใช่คนที่แบบว่าพูดเก่งขนาดนั้น เพราะฉะนั้นวิธีที่เราพูดก็คือมันเป็นบุลเลตมันแบบพูดทีละประโยค แล้วก็คัดตึ๊ก ใช่แล้วบางที
แม่งมีประโยคติด แค่รู้สึกว่ามันพูดได้แล้ว แต่ว่ามันไม่เพอร์เฟกต์มันไปต่อกับคัดอื่นไม่ได้ มันไม่สวย อ๋อสมองของพวกแกคงเป็นแบบนี้สินะเป็นสมองที่เราไม่เข้าใจ มึงจะทำยังไงให้ตัวเองจากเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดเลยนะ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรแต่ทำไมอยู่ดีถึงพูดเก่งได้ขนาดนี้ ผมไม่ได้พูดเก่ง จนถึงตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้มองว่าผมพูดเก่ง ผมแค่ขี้คุยคำว่าขี้คุยกับพูดเก่งคนละอย่างกัน ขี้โม้ ขี้โม้อะคือถ้าแบบคนสนิทไอเนี้ยจะแบบปากไม่เหมือนเซเว่นอะเปิดตลอด 24 ชั่วโมง เข้าใจได้ครับ แต่ถ้าสมมุติว่าแบบเราต้องมาแบบเนี่ยเจอกล้องแล้วครับ สวัสดีครับแม่งตะกักแล้ว เราเลย develop วิธีถ่ายคลิปของเราอะขึ้นมาให้มันเหมาะกับตัวเอง แล้วแกเคยไลฟ์สดทีนึงกี่ชั่วโมงมากสุด 4 มั้ง4 เนี่ยแล้วอย่างนี้พูดไม่เก่งแน่เหรอวะ4 ชั่วโมง ไม่ผมเคยดูไลฟ์สดของมัน ตัดงานไปไลฟ์สดไป แล้วก็มีกินข้าวไปไลฟ์สดไป แล้วก็อ่านเม้นต์เอา ใช่ แล้วเวลาคนที่เปิดดูเขาต้องทำอะไรอยู่อะ แต่กูก็สงสัยเหมือนกันว่าตอนนั้นกูเปิดดูมันทำไม แล้วกูโดนเนทให้มันด้วยนะ ใช่ผมอะต้องถามพวกพี่ว่าแบบตอนที่พี่เข้ามาอย่างเงี้ยพี่นั่งดูผมกี่นาทีแล้วดูทำไม ตอนนั้นพี่ทำอะไรอยู่ คือกูอะเลื่อนติ๊กต็อกไปมันก็จะเจอแบบคนพูดโม้ความสุขความสำเร็จบ้างมีนักเก็ตปลาบ้างมีอิดโอเคบ้างใช่ป่ะแล้วก็เลื่อนไปเปิดเจอคนแบบมึงอะที่แบบจากหูที่มันแบบตึกมาเจอปุ๊บเป็นคลื่นทำขี่ที่แบบวิ่งอย่างเงี้ยแล้วกูก็แบบทำอะไรวะอะไรอย่าง พ เงี้ย ยายามจะรู้ว่าทำอะไร แล้วพอดูมันกินข้าวกูก็ดูเพลินเดียวแล้วกูบอกว่าซันขอโดเนทให้น้องได้ไหม ตอนแรกเราน้องไหนอ๋อเพื่อนไปเลย โดเนทแล้วก็กดเติมแล้วก็โดเนทให้แต่ถามว่าดูทำไม ไม่เข้าใจหลังๆมีพระพระทำวัด เอ้าเหรอ ดูพระทำวัดแล้วกูดูเนนแม่งหลับอยู่ข้างหลังนี่ มีผมก็เคยดู ผมเคยเห็นโหดสุดแหละ คนไลฟ์เปิดคอนเสิร์ตจากคอกวัวแบบเป็นคอกวัวเลยวัว2ฝั่งเคยเห็นปะเคยเห็นใช่ไหม energy ของพี่คนนั้นคือแบบโหดมากอ่ะ เดี๋ยวต้องมีคลิปคือแบบคือเขาจะอยู่อย่างนี้แล้วเขาก็แบบเต้นอะไรของเขาไปแล้วข้างๆก็คือแบบเป็นวัวที่แบบมึงมาเต้นอะไรตรงนี้กูจะนอนประมาณนั้นอะ Jumping on you hey คือโลกของ TikTok อะมันเป็นแบบความโกลาหลที่เป็นไปได้ทุกอย่างเนี่ยผมคิดง่ายๆเลยใครอยากรวยบน TikTok นะเดินเข้าเซเว่นไปซื้อโลออนมาอันหนึงแล้วให้คนโดเนท1 ดอกไม้1 ปาดจนกว่าจะหมดขวดโลออนรวย มีอย่างนี้เหรอวะ คืออย่างผมอ่ะก็เคยลองทำอะไรแบบนั้นแบบ 1 โดเนทวิดพื้น1 เซตหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละ แล้วเป็นไง วันนั้นอ่ะวิดพื้นไป130 ครั้งก็เกือบตาย โอ้โห มันคือโอกาสจริงๆ มันขึ้นอยู่กับแบบพวกนายเลยว่าจะแบบมองมันยังไงอ่ะบางทีวิธีที่เราคิดว่ามันผิดอ่ะมันอาจจะถูกสำหรับอีกคนหนึ่งก็ได้ หยุดคิดไม่ได้คิดภาพการปั่นละออนอยู่ ผมเสนอคอนเทนต์1 โดเนทต่อการตบหัวแฟน1 ที โอ้โห ก็ให้หนูตกสิจะให้มันตก ดีนะ อันเนี้ยจะมีตัวตนในช่องผมนะ ถ้าจะเป็นมีคาแรคเตอร์เป็นผีในห้อง ตัวมันเองอ่ะไม่ค่อยสะดวกที่จะออกหน้ากล้องมันก็เหมือนผมมันโลก แต่เขาน่ารักนะคุณไม่เอาเขาออกเรียกเรตติ้งหน่อยวะ พยายาม รอบหน้าตบหัว ผมพยายามให้เขาทำคลิปนะ แบบเปิดช่องตัวเองเป็นแบบผีในห้องเลย ช่องผีในห้องฝืนเป็นสายฝืนเหมือนกันเรียนรู้มาจากพี่บอมอันนี้อยู่กับพี่บอมเยอะ รู้สึกพี่บอม สมมุติมีแก้วน้ำผมขออนุญาตวางอยู่ตรงนี้ มันจะอยู่ตรงนี้ตลอดไปแล้วก็จะตักกลับทุกอย่างอ่ะอ้อม แทนที่จะจัดแจง แทนที่จะแบบเนี่ยขยบเอาไปอ่ะมึงตักกลับอันเนี้ยง่ายแล้ว เพราะสมาธิเขาไปเพ่งอยู่กับว่ากูต้องทำอะไรกับกล้องดี อันนี้คือแบบบุคคลฝืนเลยพอมันมาถึงเรื่องกล้องอ่ะกูจะตั้งกล้องอย่างเงี้ยมึงจะทำไมวะเอาให้ได้คือแบบมันไม่เห็นกูจะเอาให้ได้ เป็นสไตล์เขา สไตล์เขา นั่นแหละแล้ว ส ก็ รุปช่องนี้สำเร็จไหม ทะเลาะกับตัวเองตั้งแต่ตอนถ่ายแล้วก็ไม่ทำ สรุปแล้วชีวิตจากอยู่หลังกล้องมาเป็นหน้ากล้องมีความสุขไหม ไม่สนุกเพราะว่าเราได้เห็นว่าแบบเฮ้ยสิ่งที่เราทำอ่ะมันมี impact กับคนจริงๆ โดยที่ ภูมิใจ เราอ่ะให้เขาเป็นคนตัดสินใจเอง เราไม่เคยยัดเยียดว่าเฮ้ยคุณต้องซื้อแบบไม่ได้แล้ว ผมไม่เคยพูด แต่จะเป็นเขาเองที่แบบ คิดเองว่าเขาจะซื้อ มาตกผลึกของเขาเองว่าแบบอุ้ยไอเนี้ยไอแว่นมันใช้แล้วมันจะโหดแบบงั้นเราต้องมีนั่งอะไรเงี้ย เรากี่นาทีแล้ว อุ้ยยังน้อยกว่าพี่คิมเดี๋ยวก่อนนะทุกคนเพื่อนอ่ะมันเป็นคนไม่อยากแพ้เว้ยรอบแรกที่มันโทรหาโปรดิวเซอร์ใช่ป่ะมันบอกว่าพี่บอมคุยกับพี่กี่นาที ผมจะคุยมากกว่านั้นทำไมเป็นคนอย่างนี้ ใครทำธุรกิจแล้วอยากให้ลูกน้องแม่งแบบ productive สุดๆอ่ะหาคนประเภทนี้ก็คือคนที่แม่งอยากแข่งกันเองเว้ย เพราะว่าทุกวันเนี้ยที่แบบแบร์ฮักมีแบบสไตล์หรืออะไรบางอย่างที่แบบ มีแรงกระตุ้นในการทำคลิปอ่ะมันคือการที่ผมอ่ะแข่งกับ
พี่บอมกับพี่หลี แข่งกันเอง แข่งกันเอง คือตอนนั้นน่ะตัดต่อมีอยู่ 3 คนใช่ไหม ใช่ แล้วความโชคดีของเราก็คือพวกมันเนี่ยจะแข่งกันตัดต่อ จะแข่งดูว่าผลงานใครอ่ะดีสุด จังหวะแรกเลยผมเข้าไปแบบเดือน 2 เดือนมั้งแล้วแบบผมแบบขยี้อะไรไม่รู้ไปอ่ะแล้วพี่บอมแม่งนั่งอยู่ข้างๆไงพี่บอมแม่งหันมามึงเอาเหรออย่างนี้เลยมึงเจอกูคลิปถัดไปแล้วพี่บอมแม่งก็ใส่เต็มมาอีก ผลงานแบร์ฮักช่วง 3 คนเนี้ยมันก็เลยแบบเหมือนดีขึ้นทุกคลิปอ่ะ จนแบบพี่การแม่งแบบมึงใส่เยอะเกินไปเปล่า พวกมึงไม่เหนื่อยอ่ะผม เดี๋ยวมันแคปด้วยว่ามัน แคปเลย คุยกับโปรดิวเซอร์แบร์ฮักเนี่ยกี่นาที คือผมแคปไปส่งพี่บอมเลยเดี๋ยว ต้องบอกว่า PD ผมเนี่ยเป็นผู้รับกรรมแล้วกัน เขาติดต่อบอมเนี่ยเขาแค่จะถามว่าคิวมึงอ่ะว่างเท่าไหร่ ไอ้บอมแม่งคุยอยู่ 15 นาที เท่าไหร่กี่นาทีนะ ของผมนี่ล่อไปผมให้เลย 30 นาที แค่ถามคิวมึงคุยเฮียอะไรสั่ง ถามคิวว่ามีคิวไหมอ่ะเจ้าตัวมาเล่าแล้วเป็นไงเกิดอะไรขึ้นนี่มึง ผมแคปแบบไปพี่บอมผมชนะพี่แล้ว คือพอคุยกันถึงประมาณ 20 นาทีอะเคยบอกว่า โอเคผมสบายใจแล้วผมคุยนานกว่าพี่บอม แล้วเราที่คุยอยู่ก็ฮะ แล้วตอนนั้น เพื่อ ตอนนั้นคือแบบประมาณ3 ทุ่มครึ่งแล้วอ่ะแบบรู้แหละพี่เพิ่งเลิกงานแล้ว แต่ไม่จะชนะพี่บอมให้ได้ นี่คือแบบมันคือวัฒนธรรมที่แบบแข่งกันเองแบบไม่ได้แข่งเอาเป็นเอาตายแต่แบบแข่งกันเพื่อพัฒนาอะไรบางอย่างไหนๆคลิปนี้มันเหมือนเป็นแบบเป็น101ของการเข้าวงการ TikTok แล้วไม่แน่ใจว่ามันจะช่วยอะไรพวกนายได้ไหมแต่ว่าเจอความผิดพลาดอะไรที่ทำงานกับลูกค้า เก็บสแต็กมันไว้จำไว้อะว่าโอเค มันมีความผิดพลาดนี้เกิดขึ้นและโซลูชันการแก้ไขปัญหาป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาจะต้องทำอะไรสแต็กไว้ไอเนี่ยจะเป็นคนเก็บข้อมูลเหล่านั้น ตอนเนี้ยเวลาลูกค้าทักมาทีนึงอะประมาณแบบ2บับเบิ้ลไลน์อะไม่พอที่จะส่งข้อแม้ให้ลูกค้า คือเรามีข้อแม้ในการรับงานแบบตอนเนี้ยมันเยอะขึ้นเรื่อยๆอะเพราะว่าเราทำงานกับลูกค้าแล้วมันเกิดความผิดพลาดแล้วเราก็แบบโอเคกูจำแล้วกู โอ้โห เฮ้ยไม่ต้องบอกว่าอย่างเงี้ยทำงานสไตล์ฝรั่งมีจุดยืนชัดเจน แล้วก็รู้ว่าจะทำอะไรไม่อะไร ดีพี่ชอบ แต่ต้องอ่านเงื่อนไขเราไม่ได้ยากมันเป็นเงื่อนไขเบสิกอย่างข้อแรกที่เราเขียนไปคือเราเคารพคนดูเป็นหลักเพราะฉะนั้นคลิปที่เราเผยแพร่ออกไปเราจะอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงของสินค้าจะแบบไม่ได้กับสินค้าจนเวอร์อะไรอย่างนี้มันคือแบบเบสิกเลยธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย ใช่มันเป็นจรรยาบรรณทั่วไปเลยจริง แต่ส่งเป็นพารากราฟอย่างนี้ตกใจนะจ๊ะ ใช่ ถ้าเป็นลูกค้านี่ตกใจนะ ใช่ลูกค้าเหวอแล้วหนีหลายรอบแล้วเพราะอันเนี้ย เพราะผีในห้องโอเค คือเราทำโดยที่รู้ว่าเรามันมีทั้งข้อดีข้อเสียข้อเสียคือลูกค้าจะกลัวแล้วจะไม่กล้าจ้างงานเรา แต่ข้อดีที่เราได้คือลูกค้าที่เขาเข้าใจพวกพารากราฟเนี่ยตั้งแต่แรกเวลาเราทำกับเขามันจะง่ายมากเลยพี่ซานจะแบบ มันโฟง่ายมากเลยเร็ว ทุกอย่างจะไปแบบ ไม่มีปัญหาแล้วคนที่รักก็จะรักเรามาก ใช่คนที่เกลียดก็จะเกลียดเรามาก จะเกลียดเราอะเช่นกันสรุปชีวิตน้องมีความสุขดี มีความสุขครับสนุกดีคือได้ทำอย่างที่ตัวเองอยากทำแล้วอ่ะ ดีไม่ต้องบ่นว่าไม่มึงถ่ายอะไรมาวะอันนี้ถ่ายเองด่าตัวเอง ใช่สมัยผมอยู่แบร์ฮักถือกล้องไม่ได้นะเอียงแต่พอมันเป็นใน TikTok ตัวเองจะเอียงแค่ไหนก็ได้ละตอนนี้คือเอียงจนคนจำอ่ะ ก็ฝากไปติดตามช่องไอการ ไอการ หรือคำติดปากคือวันดีพวกนาย วันนี้พวกนายถูกต้อง แล้วก็เป็นอาจจะเป็นอีกแนวทางหนึ่งเป็นคลิปที่ผมอยากให้มีใน TikTok เยอะๆแล้วกันสไตล์แบบครีเอเตอร์แบบนี้ ได้ถ้าก๊อปได้ก๊อปเลยชอบ อยากให้คนทำสไตล์นี้เยอะ เสร็จปุ๊บเดี๋ยวมีหวัดดีพวกนายเต็มไปหมดเลย ๆที เต็ม พวก TikTok เล นาย ย หวัดดีพวก เฮ้ยผมว่ามัน หวัดดีพวกเธอ มันมี ครับไปติดตามน้องได้ครับ งั้นยังไงก็ขอบคุณสำหรับอาหารมื้อนี้นะครับข้าวทุกปลาอาหารทุกอย่าง แกเหมือนเราไม่ได้กินกันเลยเว้ย จริงคืออันนี้กินแล้วนะ แต่มันเยอะครับเยอะมากเลย อร่อยครับไปบ๊ายบาย ได้ครับ บ๊ายบายนานกว่าพี่บอมแล้ว เนื้ออันนี้อร่อย เฮ้ย1 2 3แหกลงกันทำไม1 2 3แห่ อร่อย